สวัสดีครับกลับมาพบกับ Channel ปอนรีวิวอีกครั้งหนึ่งนะครับวันนี้ผมก็จะนำเอาแบรนด์ที่ชื่อว่า Cornish มาให้ดูกันนะฮะซึ่งเป็นแบรนด์นาฬิกาจากสวีเดนที่น่าสนใจมากๆแบรนด์หนึ่งเลยนะครับเริ่มจากตัวกล่องก่อนเลยเนี่ยจะสังเกตได้ว่ากล่องเขาจะมาค่อนข้างจะใหญ่นะฮะแล้วก็มีความหรูหรามากๆซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยแบรนด์เนี้ยราคามันไม่ได้แพงมากเลยนะฮะแต่ว่าตัวกล่องเนี่ยถือว่าเป็นการให้กล่องแพคเกจจิ้งที่อลังการเกินตัวมาสุดๆเลยนะฮะเปิดมาด้านในเราก็จะเห็นตัวผ้าสกหลาดหุ้มไว้ก่อนซึ่งรุ่นเนี้ยก็จะชื่อว่ารุ่น Heritage Chronograph นะครับปกติแล้วเนี่ยเราจะเห็นกล่องอะไรประมาณนี้จากแบรนด์นาฬิกาสวิสที่มันแบบราคาหลักแสนอัพนะหรือบางทีก็หลักล้านอะไรแบบนี้คือผมมองว่ามันเป็นกล่องนาฬิกาที่ดูดีที่สุดละตั้งแต่ผมเคยรีวิวมาเลยนะครับในนาฬิการะดับหลักหมื่นต้นๆอลังการจัดเต็มสวยงามมากๆด้านในก็จะเป็นกล่องไม้ขัดเงาสีดำมาแบบนี้นะครับเป็นสีแบบเปียโนแบล็กเลยด้านล่างเนี่ยก็เป็นปุ่มกดเพื่อเปิดฝาขึ้นมาได้แบบนี้นะฮะแล้วเราก็จะเจอนาฬิกาวางอยู่สุดยอดอลังการมากเลยนะเอาจริงๆเห็นแค่กล่องเนี่ยผมก็แอบรู้สึกคุ้มนะให้ฟีลลิ่งการซื้อนาฬิการะดับหลักแสนได้เลยในกล่องก็มีตัวนาฬิกาแล้วก็ป้ายแท็กมาแบบนี้นะครับกล่องก็มีแค่นี้นะไม่สามารถเปิดขึ้นมาอีกชั้นหนึ่งได้ละก่อนอื่นก็ต้องบอกก่อนเลยนะครับว่าแบรนด์ Cornish เนี่ยเขาเป็นแบรนด์ที่โด่งดังพอสมควรในต่างประเทศนะครับมีสถานที่จัดจำหน่ายอยู่หลายที่มากๆซึ่งแบรนด์นี้ถือว่าเป็นแบรนด์ที่มีความสวยงามแล้วก็มีเอกลักษณ์ด้านดีไซน์สุดๆแบรนด์หนึ่งเลยนะครับเริ่มจากระบบการทำงานของเรือนนี้ก่อนเห็นจากหน้าตาเนี่ยเราก็พอจะทราบเลยใช่ไหมครับว่ามันเป็นนาฬิกาในแนวโครโนที่มันมีการจับเวลามาให้แต่เราจะยังไม่รู้นะฮะว่ามันเป็นออโต้หรือว่าเป็นควอตเพราะว่ามันไม่มีเข็มวินาทีที่เดินให้เราเห็นเลยซึ่งเรือนนี้มันเป็นนาฬิกาที่ทำงานบนระบบควอตโดยใช้เครื่องของทางไซโก้ที่เป็นเครื่องพิเศษแล้วการที่เขาตัดเข็มวินาทีออกไปทำให้เวลามองอย่างเงี้ยคือมันจะมีกลิ่นอายของนาฬิกาออโต้อยู่เยอะมากเพราะว่าหน้าตามันดูหรูหราจนมีความรู้สึกว่ามันเป็นนาฬิกาออโต้นะฮะซึ่งผมว่าเขาก็ตัดสินใจได้ถูกต้องมากๆเลยนะครับที่มีการตัดเข็มวินาทีออกไปเพราะมันจะทำให้ look and feel เนี่ยดูแพงขึ้นมากๆตัวหน้าปัดของเรือนเนี่ยมีดีเทลเยอะพอสมควรนะครับโดยที่พื้นหน้าปัดสีดำด้านในเนี่ยเขาใช้วัสดุเป็นเซรามิกขัดเงาสีดำซึ่งมันเป็นอะไรที่สวยแล้วก็ดูหรูหรามากๆแล้วก็ตัวมาร์กเกอร์ต่างๆก็เป็นมาร์กเกอร์ขัดเงามาสวยงามมากๆเลยส่วนตัวกระจกของเขาเนี่ยให้มันเป็นซัฟไฟร์คริสตัลเลยนะครับก็สามารถป้องกันรอยขีดข่วนได้ดีมากแล้วสิ่งที่จะต้องชมเรือนนี้มากๆเลยก็คือเรื่องการลดแสงสะท้อนนะฮะกระจกเขาตัดแสงสะท้อนได้ดีมากๆเรือนหนึ่งเลยนะตั้งแต่เคยรีวิวมาเวลาผมหยิบเรือนนี้มาถ่ายรูปลง IG นะฮะมันตัดแสงสะท้อนเรียบมากๆนะครับจนรู้สึกว่ามันแทบจะไม่มีกระจกอยู่เลยคือมันต้องหมุนเจอบางมุมเท่านั้นที่มันเจอแสงสะท้อนเข้ามาเยอะๆนะฮะซึ่งมันเป็นอะไรที่ทำให้หน้าปัดสีดำด้านในเนี่ยดูโดดเด่นขึ้นมาอีกมากเลยทำให้เรือนนี้มันเป็นนาฬิกาที่ถ่ายภาพสนุกมากนะครับดีเทลของมาร์กเกอร์ต่างๆด้านในเนี่ยเราจะเห็นว่าขอบนอกมันมีวงกลมซ้อนกัน2วงอยู่ซึ่งวงกลมที่ซ้อนกันด้านในเนี่ยมันก็เป็นหลักนาทีนะเราจะเห็นเลข5เลข10เลข15อันนี้ก็ทั่วไปใช่ไหมครับแต่ด้านนอกเนี่ยเราจะเห็นคำว่าไมล์อยู่ซึ่งจริงๆตรงนี้มันจะเป็นระบบทาคิมิเตอร์นะฮะมันเป็นระบบที่เอาไว้จับความเร็วของรถแข่งสมมุติว่าเราเข้าไปดูรถแข่งในสนามใช่ไหมครับเราอาจจะต้องหาคู่มือของสนามนิดนึงว่าแต่ละจุดที่อยู่ในสนามเนี่ยมันมีระยะทางเท่าไหร่ซึ่งถ้าเกิดเรารู้ละว่าจากจุด A ไปจุด B ในสนามแข่งนะฮะมันมีระยะทาง1ไมล์สมมุติว่ารถแข่งเนี่ยวิ่งมาที่จุด A ละเราก็กดจับเวลาเลยปุ๊บแล้วพอรถแข่งนะครับเขาวิ่งไปถึงจุด B พอเขาถึงจุดนั้นปั๊บเราก็กดหยุดเราก็สามารถจะมาดูเข็มได้นะครับว่ามันชี้ไปที่ด้านนอกที่ตัวเลขอะไรมันอยู่ที่ตัวเลขประมาณราวๆ190นะครับที่เลขนอกสุดเลยหมายความว่ารถคันนั้นเนี่ยกำลังวิ่งด้วยความเร็ว190ไมล์ต่อชั่วโมงวิธีการใช้งานก็คือประมาณนี้นะครับพอใช้งานเสร็จปั๊บเนี่ยก็กดรีเซ็ตที่ปุ่มด้านล่างขวาเข็มมันก็จะวิ่งกลับไปอยู่ที่เดิมอันนี้ก็เป็นวิธีการใช้หลักวัดความเร็วด้านนอกนะครับคืออย่างในสนามแข่งรถมันอาจจะมีคู่มือแมนนวลที่บอกว่าจุดนี้ไปจุดนี้เนี่ยระยะทางมันเท่าไหร่มันก็เลยทำให้เราใช้นาฬิกาตัวนี้ได้แต่ในชีวิตจริงเราก็คงไม่ได้รู้เป๊ะๆนะครับว่าจากจุด A ไปจุด B ที่เราขับรถอยู่หรือว่าที่รถคันนั้นมันวิ่งไปวิ่งมาเนี่ยมันมีระยะทาง1ไมล์ไหมนะฮะดังนั้นเนี่ยมันก็อาจจะเป็นนาฬิกาที่เฉพาะทางไปนิดนึงนะครับแต่ว่าเราก็ยังสามารถใช้เป็นฟังก์ชันการจับเวลาได้อยู่นะครับก็คือกดจับเวลาด้านบนขวานี่แหละปุ่มเดียวกันเลยแล้วก็ให้เข็มวินาทีมันกวาดไปเรื่อยๆวงด้านซ้ายเนี่ยมันก็เป็นหน่วยการจับเวลาในหลักนาทีซึ่งพอเข็มวิเนี่ยมันวนครบ1รอบตัวนี้มันก็จะขยับ1ช่องก็เป็นการจับเวลาในแบบนาฬิกาโครโนทั่วไปตัวเม็ดมะยมเนี่ยก็สามารถดึงออกมา1ทีแล้วก็สามารถหมุนปรับเวลาได้เลยฟังก์ชันง่ายๆเลยมีแค่นี้นะครับปรับได้แค่เวลาอย่างเดียวเพราะว่าตัวนี้ไม่ได้มีช่องวันที่มาให้ด้วยนะครับตัวเคสของเรือนนี้ก็มีการขัดเงาที่ขอบเบเซลด้านนอกมาให้เล่นแสงดีมากนะฮะส่วนด้านข้างเนี่ยก็เป็นเคสขัดด้างที่คุณภาพการขัดเนี่ยดีมากๆเลยนะคือคุณภาพวัสดุแมททีเรียลแบบนี้ผมว่ามันไปเทียบเท่านาฬิการะดับหลักแสนได้เลยนะครับความคมหรือว่าความเนี๊ยบของการขัดเนี่ยสุดยอดมากแล้วก็ตัวลักเนี่ยก็เป็นลักที่แบบไม่ได้ใหญ่มากนะมีการขัดเงาตัวลักมาให้ด้วยทำให้ภาพรวมนาฬิกาเนี่ยมันดูหรูหราแล้วก็ดูมีความเรสวอชอยู่ในตัวทั้งที่หน้าปัดเนี่ยมันเป็นนาฬิกาแบบโครโนนะฮะซึ่งไปทางสปอร์ตทำให้เรือนนี้มันมีความผสมผสานมากเลยนะระหว่างนาฬิกาสปอร์ตกับนาฬิกาเรสวอชตัวฝาหลังเนี่ยเขาก็จะมีการสลักลายมาให้ด้วยนะครับเป็นรูปต้นไม้ฝาหลังก็ไม่ได้มีการบอกสเปคอะไรมาเขาจะมีการขัดเงารอบๆนี้มาให้ด้วยนะครับซึ่งมันทำให้ฝาหลังมันดูแพงนะคือดีเทลต่างๆที่เขาเล่นมาเนี่ยมันเป็นอะไรที่เสริมนาฬิกาให้ดูแพงมากๆเลยนะฮะดีไซน์ของตัวลักก็เป็นอะไรที่ดีมากๆเลยดีไซน์แบบนี้มันจะโค้งเข้ากับข้อมือเราได้ดีนะครับซึ่งอันนี้ถือว่าเป็นลักที่โค้งค่อนข้างจะมากเลยนะฮะเรือนนี้ก็สามารถกันน้ำในระดับ5 ATM นะฮะหรือว่าประมาณ50 เมตรใส่ไปโดนน้ำล้างน้ำอะไรได้ปกติเลยแต่อาจจะไม่ถึง
ขั้นใส่ลงไปดำน้ำได้เคสไซส์วัดออกมาได้ประมาณ 39.5 มิลส่วนความหนาเนี่ย 11.1 มิลนับว่าเป็นเคสไซส์ที่ใส่สบายมากเลยนะครับยิ่งคนข้อมือเล็กเนี่ยถือว่าเหมาะสมมากๆเลยส่วนตัวสายเนี่ยเขาก็ให้สายมาเป็นแบบหนังวัวนะฮะแล้วก็ปั๊มลายจระเข้มาแต่ว่าจะเป็น texture แบบด้านปกติแล้วเนี่ยเราอาจจะคุ้นเคยกับหนังจระเข้ที่ texture เป็นแบบเงานะฮะซึ่งจริงๆแบบนั้นผมจะไม่ค่อยชอบเท่าไหร่นะคือถ้าเกิดมันเงาเกินไปมันจะดูเป็นหนังเทียมที่ทำมาจากพลาสติกละแล้วก็ดูไม่ค่อยแพงเท่าไหร่แต่ตัวเนี้ยใช้ได้เลยนะฮะความนุ่มนิ่มก็ถือว่าดีมากด้านหลังก็จะเป็นหนังกลับปั่นเรียบมาซึ่งไอ้หนังแบบเนี้ยมันก็อาจจะไม่ทนกับน้ำเท่าไหร่เวลาเจอเหงื่อเจอน้ำมันก็จะมีความคล้ำๆขึ้นมาตามกาลเวลานะฮะก็อาจจะเปื้อนง่ายไปสักหน่อยแล้วก็ตัวบัคเกิลหรือว่าบานพับของเขาเนี่ยก็ถือว่าเป็น1จุดเด่นเลยนะครับมีความหรูหราแล้วก็ดูดีดู dress watch มากๆเลยวิธีการปรับสายของเรือนนี้ก็คือต้องงัดตัวนี้ออกมาก่อนนะครับแล้วเราก็เลือกรูไปว่าจะเอารูไหนซึ่งสายเดิมของเขามีรูมาให้แค่นี้ผมต้องไปเจาะเพิ่ม2รูถือว่าเป็นสายที่อาจจะยาวไปนิดนึงนะครับสำหรับคนที่ข้อมือ 5.5 นิ้วอย่างผมนะครับพอใส่ออกมาได้เป็นแบบนี้นะครับนาฬิกาขนาดประมาณเกือบ40มิลนะอยู่บนข้อมือ 5.5 นิ้วหรือว่า14เซนของผมนะครับถ้าเรื่องขนาดเนี่ยแน่นอนว่ามันพอดีกับข้อมือผมมากๆและยิ่งตัวลักเนี่ยอย่างที่เราเห็นว่ามันมีความโค้งลงมาแบบนี้นะฮะก็ทำให้ตัวนาฬิกากับข้อมือไม่ได้มีช่องว่างมากจนรู้สึกว่ามันหลวมนะฮะการเล่นแสงของนาฬิกาการสะท้อนแสงนะสุดยอดมากๆเลยคือมองยังไงก็เป็นนาฬิกาแพงผมเคยเอาเรือนนี้ไปให้คนรู้จักดูนะฮะเขาก็เดาเลยนะว่าแบบ100,000 200,000 300,000อะไรแบบนี้ไม่น่าเชื่อเหมือนกันว่ามันจะอยู่ในราคาระดับหมื่นต้นได้แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่ต้องสังเกตก็คือนาฬิกาเรือนนี้มันไม่ได้มีรูมมาให้นะครับเวลาเข้าที่มืดมากๆมันก็อาจจะมองเวลาไม่ได้เห็นชัดเท่าไหร่แต่ด้วยความเงาของเข็มด้วยความเงาของมาร์กเกอร์มันก็ยังจะพอหมุนไปหมุนมาแล้วมันก็จะเจอแสงรอบข้างสะท้อนมาให้เราพอเห็นลางๆว่าตอนนี้มันกี่โมงแล้วอาจจะพอช่วยได้บ้างนิดหน่อยแต่ก็แน่นอนแหละด้วยสไตล์ของนาฬิกามันเป็นนาฬิกาสปอร์ตที่ออกไปทางหรูหราดังนั้นมันก็คงไม่ได้ใช้งานในการดำน้ำหรือว่าเข้าที่มืดอะไรมากมายอยู่แล้วนะฮะความคมแล้วก็การสกรีนคุณภาพต่างๆเนี่ยผมว่าเป็นอะไรที่เกินราคาสุดๆเลยคือตอนแรกผมเห็นเรือนนี้ในรูปนะผมก็รู้สึกว่ามันเป็นนาฬิกาที่สวยมากเลยแต่ผมก็แอบคิดนะว่าเว็บต่างประเทศเขาจะเซียนเรื่องการถ่ายรูปนาฬิกาสวยๆอยู่แล้วเวลาขึ้นเว็บปั๊บดูอลังการสวยงามมากนะฮะแต่พอมาส่งจริงบางทีมันก็ไม่ได้เหมือนกันในรูปนะแต่อย่างเรือนเนี้ยผมว่ามันดูดีกว่าในรูปแบบมหาศาลนะคือในรูปก็สวยเลยนะแต่พอเรือนจริงมานะครับเปิดกล่องมานี่แบบตกใจพอสมควรมันเป็นอะไรที่เกินคาดมากๆเดี๋ยวยังไงผมจะลองเปลี่ยนสายให้ดูด้วยนะครับว่านาฬิกาแนวสปอร์ตลักชัวรี่แบบนี้มันสามารถเปลี่ยนลุคได้ขนาดไหนบ้างนะครับสายของเขาก็เป็นแบบ quick release ให้ด้วยถอดได้อย่างง่ายเลยลักไซส์ของเรือนนี้ก็อยู่ที่20มิลสายแรกที่ลองก็คือสายแบบเหล็กถักมิลานิสนะฮะออกมาเป็นแบบนี้ผมว่ามันก็จะได้ฟีลลิ่งความหรูหรามากขึ้นนะเพราะว่าตัวสายเนี่ยมันก็ช่วยเล่นแสงอีกแรงหนึ่งนะฮะคือพอใส่สายแบบนี้แน่นอนว่ามันก็จะเพิ่มความวินเทจให้กับนาฬิกาเบาๆซึ่งจริงแล้วหน้าตานาฬิกาเนี่ยมันมีความคลาสสิกอยู่ในตัวอยู่แล้วนะฮะพอมาเจอสายวินเทจเนี่ยมันก็ผสมผสานกันได้นะผมว่ามันเป็นสายที่เข้ากับตัวนี้ได้แบบไม่ได้เขินอะไรมากแต่ว่าเราอาจจะชินกับการที่หน้าปัดสีดำมันอยู่กับสายหนังสีดำไปแล้วนะฮะพอมาเจอสายแบบนี้มันก็จะมีความตอบๆลงไปหน่อยเรื่องของความโดดเด่นบนข้อมือแต่มันก็จะอีกฟีลนึงแหละมีความโลหะนะครับเงาสะท้อนแสงเงินแบบนี้เป็น1ออปชันในการเปลี่ยนสายทำให้นาฬิกามันดูวินเทจดูคลาสสิกมากขึ้นนะฮะเดี๋ยวลองไปสายต่อไปกันเลยเดี๋ยวจะลองเป็นสายหนังสไตล์วินเทจบ้างนะครับเป็นอีกสายหนึ่งที่เข้ากับเรือนนี้ได้อย่างสบายเลยผมว่าเข้ากันมากๆเลยนะเข้ากันแบบไม่น่าเชื่อเลยเหมือนกันคือสำหรับบางคนที่อาจจะมองว่าสายจระเข้คือแบบมันอาจจะมีอายุเกินไปหรูหราเกินไปนะฮะผมว่าสายหนังเนี่ยเหมือนจะเป็นเนื้อคู่อีกเส้นหนึ่งเลยสำหรับเรือนนี้นะครับคือจริงตัวผมเองผมก็ไม่ได้เป็นคนที่ถนัดสายจระเข้มากนะครับเพราะว่ามันใช้ฟีลลิ่งแบบลักชัวรี่เกินไปหน่อยเวลาใส่ไปทำงานหรือว่าใส่ไปเที่ยวเนี่ยมันจะรู้สึกว่ามันเกินเบอร์ไปนิดนึงนะฮะแต่พอมันเป็นสายหนังแบบนี้มันดูแคชชวลมากขึ้นดูชิลๆมากขึ้นแต่ก็ยังมีความลักชัวรี่มีความสปอร์ตอยู่ในตัวอยู่เพราะว่าตัวเรือนมันเงามันสวยนะฮะก็สำหรับผมนะผมว่ามันน่าจะเป็นสายที่เข้ากับเรือนนี้มากที่สุดสายหนึ่งแล้วล่ะใครที่อยากได้ฟีลลิ่งที่มันสบายมากขึ้นดูไม่จัดเต็มเกินไปเนี่ยสายดำเรียบๆเข้ากับเรือนนี้ได้อย่างเพอร์เฟกต์ลงตัวสุดๆเดี๋ยวลองไปทางสายยางดูนะครับสำหรับคนที่อยากจะได้ลุคสปอร์ตจัดเลยไม่เอาหรูหราละก็สปอร์ตขึ้นเอาเรื่องนะฮะคือตอนแรกผมคิดว่าพอผมเปลี่ยนสายยางให้กับเรือนนี้แล้วปั๊บมันจะออกไปทางสปอร์ตจัดเลยนะฮะทิ้งความลักชัวรี่ไปแต่สุดท้ายแล้วเนี่ยนาฬิกาหน้าตามันก็ดูหรูหราดูลักชัวรี่อยู่ดีไม่ได้โดนความเป็นสปอร์ตของสายยางเนี่ยดึงลงไปสักเท่าไหร่เลยนะฮะอยู่บนสายสปอร์ตก็จะลุยๆได้ละแต่อย่าลืมนะว่ามันกันน้ำได้แค่50เมตรเจอน้ำหนักๆนี่ก็ไม่ไหวเหมือนกันเดี๋ยวลองไปสายนาโต้ให้ดูบ้างนะครับพอใส่กับสายนาโต้แบบซิงเกิลพาสออกมาเป็นแบบนี้นะฮะสวยงามเข้ากับนาฬิกาเหมือนกันเพราะว่าตัว texture ของสายเนี่ยมันก็มีความเรียบแล้วก็เนี้ยบพอสมควรเข้ากับตัวนาฬิกาดีนะครับก็แน่นอนว่าสไตล์สายผ้ามันก็จะมีความใส่สบายมากกว่าสายหนังนะฮะเพราะมันก็จะกระชับกับตัวแขนได้แบบพอดีเป๊ะเลยอันนี้ก็ใส่สบายในชีวิตประจำวันได้ดีนะครับโดยรวมแล้วเนี่ยเจ้า Cornish Heritage Chronograph ก็เป็นนาฬิกาที่มีความหรูหราอยู่ในตัวมากๆเลยนะฮะไม่ว่าจะจับสายอะไรมาเปลี่ยนเนี่ยมันก็ยังคงความหรูหราแล้วก็ความคลาสสิกอยู่เต็มเปี่ยมเลยตัวเรือนนาฬิกาก็จะเล่นแสงดีมากเลยนะครับเพราะว่าส่วนบนที่เราเห็นจากนาฬิกานะมันก็เป็นการขัดเงามาหมดเลยเวลา
ลาหมุนไปหมุนมาเนี่ยมันก็จะระยิบระยับสวยงามมากๆซึ่งดีไซน์รวมๆของนาฬิกาก็ดูแพงดูหรูมากคือเหมาะจะเป็นนาฬิกาหลักแสนมากๆกับพูดตามตรงเลยซึ่งเรือนนี้ราคาซื้อจริงเราสามารถซื้อได้ที่425เหรียญนะฮะคูณเป็นเงินไทยเนี่ยก็ตกอยู่ประมาณ 13,000-14,000 แต่แน่นอนว่ามันเป็นนาฬิกาที่นำเข้ามาจากต่างประเทศดังนั้นเราก็ต้องเผื่อค่าแวตไปด้วยอีกประมาณ 10-12% ซึ่งรวมๆเนี่ยเราก็สามารถซื้อนาฬิกาเรือนนี้ได้ในราคาไม่เกิน 15,000 บาทเท่านั้นเองนะฮะก็ถือว่าเป็นนาฬิกาที่น่าสนใจแล้วก็คุ้มค่าเงินมากๆเลยนะในความคิดของผมนะครับใครที่สนใจก็ลองไปซื้อกันดูได้นะครับเดี๋ยวผมแปะลิงก์ของเว็บไซต์เขาให้นะฮะส่วนใครที่มีคำถามอะไรก็สามารถคอมเมนต์กันมาได้เลยนะครับแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องของเราด้วยนะครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ